มโรงเรียนครับซึ่งเป็นนมที่มีคุณภาพเขาบอกว่าอย่างนั้นแต่ว่าเด็กๆว่าชอบกินไหมชอบหรือไม่ชอบไม่ชอบกินนะครับเดี๋ยวนี้จะมาหาวิธีทำเมนูที่ทำจากนมโรงเรียนเพื่อที่จะให้มันหมดไปโดยที่มันไม่เสียไม่หมดอายุเราทำอะไรดีมันจะกินทำนมข้นหวานเอาไปทำนมข้นหวานเพื่อกินกับขนมปังนะครับขนมปังเลยใช่โอเคไปมากินนมก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนเช็คกินนมปะ10 ออนครับนมข้นหวานได้มา10 ออนกระปุกน่า